my god oh my godสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่รถตู้นะคะที่จะไปท่าการเพเกาะเสม็ดกันนะคะคือมารอรถตั้งแต่ตี 5ตอนนี้รถก็ยังไม่มารอดูกันว่าจะเป็นเหมือนไปเกาะล้านหรือเปล่าเจอกันที่ท่าเรือค่ะ 1 hour later2,000 years later ท่าเรือที่ฝนตกแต่เราก็ยังดื้อร้านจะไปก็ยังดื้อร้านอ่ะนี่คือท่าเรือนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงเรือหน้าด่านกันแล้วนะคะเรายังไม่เจอที่พักเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ทางถึงหอพักแล้วแอนโอ้ยดำมาก มืดเลยเธออุ้ยแต่ทรายเนียนมากเราอยู่ที่หาดทรายตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะหาดทรายแก้วหาดทรายแก้วทุกคนสัมผัสกับทรายทรายเนียนมากดูดิละเอียดมากมุมนี้อ้วนมากตัวมุมนี้เขาอ้วนมากจริง1 hour laterสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ไหนคะสวัสดีโคโค่สวัสดีโคโค่คาเฟ่สวัสดีโคโค่นะทุกคนแต่งตัวมาเต็มมากเลย1 hour later เราจะกำลังจะไปที่จะไปเอาไว้หรือว่าเอาเนี่ย เอาไว้ ไปเอาไว้ก่อนแล้วก็ ไปรอเรื่อยๆค่ะเอาเทียนด้วย เอาง่ายก็คือตรงไหนไปได้ก็ไปตรงนั้นแหละ อันนี้อ่าวลูกโยนนะคะทุกคน เป็นอ่าว อ่าวหิน นิดนึงกรุบกริบ มีสะพานไม้แบบเล็กๆน้อยๆเราได้ถ่ายนิดนึงกันแต่เราก็
ด็กๆมาเล่นน้ำแล้วไปวิ่งเดี๋ยวเอาหมวกไปรอหมวกเขาเจ้าไม่เป็นไรหรอกเอาวางใกล้ๆหน่อยน่าเห็นไหมแล้วมันไม่เอาที่ดินตรงไหนนี่อย่าเพิ่งมัดผมก่อนไม่ได้หรออย่าเพิ่ง 2,000 years later. นี่คือบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะในเกาะ เราพักโซนละแวกหาดทรายแก้วไงก็เลยเป็นอยู่ในเมือง